สุดเร่งแบบนี้บาดอะไรเลยสลามมอนปงพอเยอะมันเฟอร์รี่รออะไรตาเลยยืนมันยามตะงอกเนี่ยต่อมายังสาวตึงมาเตว้าวกับสรี yes ว้าวสมัยก็ติดอยู่กับงานนี่เนี่ยว้าว ว้าวต้มยำบนนี้มือสันว้าวเต็มว้าว
บ้าเดี๋ยวเอาคนนั้นออกในบ้านจำนายไปเรียมาตูสนาไปเอาบัญญัติว่าจุกเนี่ยนะวิดีโอคลาสติดบ๊ายบาย